สวัสดีครับง่ายๆที่บ้านคุณมื้อนี้ส้มตำครับส้มตำที่ผมชอบทานจะให้เขาหั่นมะละกอใหญ่ๆอย่างนี้นะครับชิ้นใหญ่ๆออกแนวนะครับเหมือนกับที่เคยทานที่ลาวนะครับแล้วก็มีนี่ครับโอ้โหวันนี้จะรับทานกับอะไรทำไมถึงต้องใช้น้ำปลานะครับพริกป่นข้าวป่นหอมแดงนะครับเดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้เราเมนอาหารจานหลักของเราคืออะไรแล้วครับอาหารจานหลักของเราเสร็จแล้วนี่ครับเป็นเนื้อนะครับเป็นเนื้อจาก KU Beef นะครับรบกวนมาหั่นหน่อยครับเดี๋ยวเราชิมกันครับนะฮะ2 ชิ้นครับเนื้อส่วนไหนจำได้ไหมครับอันนี้เป็นเนื้อสันในค่ะอันนี้เป็นเรื่องอะไรล่ะจำได้นี่ครับสีสวยไหมฮะนี่ครับสีครับสีเป็นไงครับน่ารับทานมากผมต้องชิมแล้วครับต้องชิมแล้วไม่ได้แล้วที่เป็นริบอายชิมนะครับครับนี่จิ้มลงในแจ่วบรรดาศักดิ์โอ้โหชิมเลยฮะเนื้อจังกำลังดีครับเดี๋ยวชิมส่วนนี้บ้างน่ารับทานมากอันนี้โรยเกลือพริกไทยหน่อยใช่ไหมครับนั่นแหละครับพอแล้วอร่อยแล้วครับนี่ผมไม่จิ้มอะไรนะฮะจิ้มเลยตอนนี้สันในนะฮะช่ำครับเอาละครับใช่ได้ผมขออนุญาตไปรับทานผมต่อนะครับสวัสดีครับ